ควรมาอย่างยิ่งเลยค่ะเพราะว่าในการมางานนี้ค่ะจะได้แบบว่ามิตรภาพต่างๆเห็นถึงความสำคัญของงานธรรมยาตราค่ะพี่ๆเขาอะค่ะมีแบบเกมให้เล่นมีกิจกรรมที่ทำให้เราอะค่ะสามารถมองเห็นภาพงานได้ง่ายมากขึ้นค่ะแล้วก็บอกว่าสิ่งนี้คือควรทำนะสิ่งนี้คือไม่ควรทำนะแล้วก็ถ้าเกิดว่าจะเกิดสถานการณ์แบบนี้ขึ้นควรรับมือยังไงอะไรเงี้ยค่ะก็สามารถนำมาใช้ได้จริงค่ะชอบมากๆค่ะ